สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมก็เจซีบุพาเหมือนเดิมครับวันนี้มาอัปเดตตัวมูซันคิงต้นน้อยของผมที่รอดแรกเกือบไม่รอดเลยฮะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับมีการแตกยอดออกมายาวกว่าเดิมนะฮะนี่จากเดิมที่ว่าไม่แตกนะฮะนี่ฮะแตกยอดออกมาดำนะครับแตกยอดเป็นนิ้วแล้วจากผมที่ฟื้นฟูโดยการทำสแลมคุมแล้วก็เติมสารอาหารให้เขาเข้าไปแล้วก็ลดน้ำเข้าไปช่วยฮะก็คืออย่างที่ผมทำฮะนี่ครับถือว่าโอเคมากออกมาแล้วก็ผ่านแล้วครับผ่านครับตัวนี้ผ่านครับจากเดิมที่ว่าผมเองก็ยังตุ้มต่อมมันจะผ่านไม่ผ่านเลย แต่ทีนี้มั่นใจแล้วครับนี่มั่นใจหลายๆอย่างที่ทำให้ผมมั่นใจฮะนี่ฮะเขาก็โอเคแล้วครับนี่มะเขือผมก็มีกินตลอดเนี่ยตั้งแต่ปลูกรุ่นนั้นยังอยู่เลย ยังไม่ไปไหนมันก็ดีอย่างเนาะทำแบบระบบนี้ถามว่ามันก็โอเคฮะให้เพื่อนๆดูโดยรวมครับแต่ต้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ยังอาจจะไม่โตเร็วเหมือนชุดหมอนทองของผมที่ผมทำแล้วมันโตเร็วชุดนี้มันเป็นที่สภาพดินส่วนหนึ่งที่ผมบอกฮะดินเป็นดินก้นบ่อดินเหนียวแล้วก็ผมก็ฟื้นฟูในหลายรูปแบบมากฮะนี่ฮะอันนี้ก็มาใส่อันนี้จะเป็นตัวมูลไส้เดือนเสริมเข้าไปด้วยข้างๆแล้วก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกก็คือตรงพื้นที่ตรงนี้ให้มันโปร่งนิดนึงให้ตรงนี้มันได้ถ่ายเทระบายอากาศในช่วงยังไงในช่วงการลดน้ำสะสมความชื้นเนี่ยอยากให้คุมแค่สมพุ่มใบตุกก็คือตรงนี้คุมรอบๆแล้วการใส่ปุ๋ยแล้วก็มาใส่รอบๆตรงนี้ฮะมันจะได้เห็นผลดีเพราะว่าผมทำเองก็เห็นหลายอย่างว่ามันก็ทำให้เขาฟื้นขึ้นมาฮะจากที่ผมใช้ปุ๋ยตัวของฟุกเทียนเนี่ยฮะถามว่ามันก็โอเคนะในรูปแบบของผมจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าปุ๋ยอย่างเดียวมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยว่าเราจะใส่ใจเขาแค่ไหนอย่างต้นแค่นี้อย่างที่บอกมันตอนแรกมันสู้แดดไม่ไหวผมก็ทำตัวที่บังแดดช่วยเป็นสแลมมะพร้าวทางมะพร้าวนะก็ประมาณเดือนเศษเหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่ามันก็จะค่อยๆฟื้นเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกจริงๆพอหลังจากนั้นมันจะค่อยๆแตกพอเราได้ใส่ลงไปผมก็ช่วงแรกก็คือเราก็ตุ้นรากก็คือหลักการรักษาฟื้นฟูของผมก็คือใช้ตัว1 อินทรีย์เติมแล้วก็จุลินทรีย์เขาแสงกระตุ้นรากครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ใช้1 อินทรีย์ไปตก3 รอบแล้วใส่ไป3 ครั้งแล้วฮะถึงบอกว่าปุ๋ยทุกอย่างอะไรก็มันดีหมดนะฮะแต่ว่าเราต้องเข้าใจการใส่การใช้ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้ครั้งเดียวเนาะทุกอย่างเนาะถ้าใช้ครั้งเดียวมันก็เป็นปุ๋ยวิเศษแล้วเนาะเราก็ปลูกอะไรมันก็สบายแล้วซื้อปุ๋ยมาใส่ครั้งเดียวแล้วก็ได้กินทั้งปีแต่ทีนี้มันไม่ใช่เราก็ต้องมาดูแลเติมด้วยการใช้ตามรอบของเขาเสริมด้วยตัวน้ำหมักบ้างหรือว่าเราก็ต้องมาฟื้นฟูดินเรามีอาการไม่เก็บน้ำหรือความชื้นหน้าดินมันออกไปเร็วน้ำไม่ซึมลงดินเร็วเราก็ใช้หลักการคือการห่มดินช่วยก็คือใช้เศษหญ้าเศษอะไรมาห่มแต่ของผมก็คือจะใช้เศษหญ้าช่วงแรกเริ่มผุแล้วก็มีอันนี้มีขุยมะพร้าวที่ผมเอามาทำเอามาตอนนะผมเหลือผมก็มาเทราดช่วยฮะตรงนี้เขาก็จะได้ห่มดินรักษาความชื้นในช่วงนี้ได้เพราะว่าผมเอาสแลมออกแล้วเขาก็อยู่ได้แต่ไม่ใช่ว่าปิดมิดถึงนี่เลยถ้าปิดมิดถึงนี่เลยเนี่ยอันนั้นสำคัญเลยอันตรายมากเดี๋ยวมันจะคือมันอาจจะมีปัญหาในระยะยาวว่าเดี๋ยวมันจะมีเป็นระบบรากเน่าได้ฮะเพราะตรงนี้เหมือนที่ผมบอกว่าอากาศมันร้อนเนี่ยรากเขาเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นข้างบนรากเขาจะหนีลงใต้ดินส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเราปิดเขามากๆเนี่ยมันจะทำให้ความชื้นมันไม่ค่อยได้ถ่ายเทแล้วมันจะมีปัญหาครับตรงนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยฮะก็ยังไงก็ถ้าช่วยกันได้ก็อยากช่วยกันถ่ายทอดในรูปแบบของเราที่ว่าเราได้ฟื้นฟูในแต่ละรูปแบบแล้วมันกลับมาดีเพื่อนๆที่ทำตามเดินตามเขาจะได้ทำแล้วเห็นผลอย่างที่ทุเรียนแพงเนาะก็อยากให้ไปด้วยกันได้แล้วก็อนาคตมันก็เราก็ว่ากันไปอีกอย่างแต่ยังไงช่วงแรกอยากให้ปลูกให้รอดอย่างที่ผมปลูกนี่ก็คือถือว่ารอดแล้วถือว่าโอเคแล้วแต่ไม่รู้อีกนะอาการต่อไปมันจะมีอาการอีกไหมมันก็ไม่แน่ฮะมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราฮะเพราะว่ามันบอกไม่ได้จริงๆทุเรียนก็คือเรียนรู้ก็ไม่รู้จบฮะไม่ใช่ว่าใครเรียนจบผมไม่เชื่อฮะตรงนั้นก็ค่อยๆช่วยกันครับผมสวัสดีครับขอฝากไว้1 คลิปครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนจากผมนะครับสวัสดีครับผมวุฒิครับขอฝากไว้1 คลิปครับสวัสดีครับ